เราเป็นลูกผู้ชายเกิดบนพื้นดินไทยต้องไว้ลายสายเลือดนักสู้ต้องประกาศศักดิ์ศรีให้ทั่วโลกได้รู้เราคือชายชาติทหารไทยจากพลเรือนสู่รั้วของชาติด้วยใจองอาจและยิ่งใหญ่เสียสละเวลาชีวิตทั่วไปหอบจิตหอบใจมาฝึก